มันก็มีนอกจากในตู้นี้ถ้าจริงๆประมาณ20 23 24คำว่าตัวจบเนี่ยมีอยู่จริงไหมสำหรับนักสะสมไม่มีอยู่จริงผมพูดเลยงานสมัยก่อนพี่ดูดิโอ้โหสวยมากพลาดราคานะฮะ ไว้ที่ตรงนั้นCT Music จะพาทุกคนนะครับมาบุกบ้านศิลปินท่านหนึ่งครับในมุมหนึ่งเนี่ยเขาเป็นมือกีตาร์ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นนักสะสมเช่นกันนะครับวันนี้เราอยู่กับมีนไททอสมิธครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แม็กซ์สวัสดีครับไม่ได้เจอกันประมาณ4 เดือนได้ไหม4 เดือนพี่แม็กซ์มาบ้านใช่เกริ่นมาก่อนเลยว่ารอบที่แล้วเนี่ยเรามีโปรเจกต์หนึ่งที่จะแบบทำด้วยกันเนาะอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนวันนั้นมาเนี่ยโอ้โหมาเห็นคลังแสงบ้านของมีนอะไรกันครับเนี่ยของเต็มไม่หมดเก็บกดครับตอนเด็กเก็บกดเรียกได้ว่าอีกมุมหนึ่งพี่ก็มองว่าเอ้ยมีนไม่ใช่แค่มือกีตาร์แล้วแต่เป็นนักสะสมกีตาร์ด้วยเพราะชอบด้วยแหละครับเรารู้สึกว่าแบบว่าอย่างผมก็คือแบบแฮปปี้กับการที่แบบว่าโอเคเก็บของพวกนี้มันใช้งานกับเราได้โดยตรงอย่างเงี้ยเราเลยแบบแฮปปี้ในการเก็บเป็นมือกีตาร์ด้วยก็แน่นอนอยากมีกีตาร์หลายๆตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็จะพาให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยได้มาดูเนาะว่ามีนไททอสเนี่ยมีกีตาร์ตัวไหนบ้างมีกี่ตัวบ้างตอนนี้มีกี่ตัวแล้วโอ้มันก็มีนอกจากในตู้นี้ถ้าจริงๆประมาณ20 23 24 2โหลนะประมาณนั้นถ้านับไม่ผิดนะเพราะมันอยู่ที่คนอื่นด้วยแล้วก็แบบอยู่ข้างนอกอยู่ในกล่องอะไรเงี้ยมีแบบไปสแตนด์บายที่หน้างานนู่นนี่มีด้วยใช่ซึ่งตัวแรกที่มีเลยจริงๆเราเคยคุยกันแล้วใช่เหมือนกับถ่ายรายการหลายรายการก็มีการถามนี้ก็อยู่ในตู้เป็น Ibanez Geo ก็ขึ้นหิ้งไปแล้วอยู่ในแบบทำเนียบไปแล้วคือตัวแรกในชีวิตครับใช่ที่เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะเพราะกีตาร์โปร่งยืมคนข้างบ้านเล่น ตอนนั้นยืมเขาเล่นแล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าที่แม่ซื้อให้ก็จะเป็น Ibanez Geo ตัวถัดมาหลังจากเข้าวงการมาจริงๆถ้าตอนมหาลัยผมจะมี Fender อเมริกันดีลักซ์ปี 2006 เดี๋ยวลองหาภาพรีเสิร์ชดูก็ได้ครับตัวนั้นก็ไว้เล่นกลางคืนแล้วก็โมข้างในเป็นแบบปิกอัพลอร่าหมดเลยมั้งน่าจะใช่ตอนนี้อยู่กับพี่หนุนสามานตัวนี้ก็คือให้ฝากพี่เขาใช้เรียกอย่างนี้ดีกว่าใช่เพราะว่าอยู่นี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนั้นตัวที่2แล้วตัวที่3ถ้าเรียงกันก็ยากอยู่เลยยากเอาเป็นถ้าตามตู้นี้ว่าอันนี้คือรู้สึกว่านี่จะเป็นแบบที่แบบสแตนด์บายแล้วแบบพร้อมใช้ใช่เท่าที่เห็นแต่ว่ารอบที่แล้วมามันไม่ใช่ตู้แบบนี้นี่ใช่ผมจะบอกคอนฟิกก่อนหนึ่งตอนที่สร้างบ้านเราก็แบบว่าอินเทอร์เน็ตเขาออกแบบตู้นี้ไว้อันนี้ผมแนะเป็นทริคเลยนะว่าตอนที่สร้างคือทิศเหนือทิศใต้ตอนออกตอนตกความแย่ของมันคือสมมติเช้าแดดจะออกนี้ไม่ค่อยร้อนแต่พอเริ่มเที่ยงลงมาแล้วแดดมันจะลงตรงนี้เต็มๆแล้วซึ่งตรงนั้นเคยเป็นหน้าต่างมาก่อนเหมือนกับต่อให้ปิดแล้วยังไงมันจะมีความร้อนเข้ามาเงี้ยแล้วกีตาร์มันก็มีแบบความชื้นความร้อนอย่างเงี้ยขอบไบดิ้งหรือว่าคอเองหรือไม้เองมันโดนความร้อนอุณหภูมิมันเพี้ยนตลอดเวลาถ้าชิ่งมันก็ไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไว้นานๆก็คืออาจจะมีปัญหาได้ถ้าเป็นพวกในโตนี่คือหนักเลยผมก็เลยแบบว่าโอเคนี่ก็เป็นตู้แบบไว้เก็บของแล้วกันเก็บของสะสมอะไรอย่างเงี้ยทีแรกคือจะตั้งใจเป็นมันคือตู้กีตาร์พี่ตู้กีตาร์นี่คือตู้กีตาร์นะมันคือตู้กีตาร์ตู้นี้อันนี้มีทั้งหมด8 ช่องครับก็คือเก็บได้8ตัวไม่พอแล้วไม่พอแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าอันตรายไปนิดนึงในการแบบเก็บกีตาร์อย่างเงี้ยเพราะว่าตัวตู้มันก็ไม่ได้คุมอุณหภูมิไม่ได้คุมอุณหภูมิแล้วไม่ได้คุมความชื้นแต่ว่าเก็บของได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเดิมทีจากจะเป็นตู้โชว์กีตาร์ก็โชว์ของแทนก็เลยเอาตู้นี้มาใส่แทนตอนแรกนี้ก็เป็นที่วางปกติอย่างที่พี่แป๊กเห็นแต่ก็มันก็จะมีคอนฟลิกต์อีกเรื่องนึงก็คือผมจะเปิดแอร์ห้องนี้ประมาณแบบเบาๆเลยนะตั้งแต่บ่ายยันทุ่มตั้งออโต้ใช่ไหมมันก็มีความชื้นของมันซึ่งมีเครื่องดูดความชื้นนะแต่ว่าผมย้ายไปอยู่ห้องนอนใช่รู้สึกว่าแบบพอมาไว้ห้องรวมๆอย่างเงี้ยมันเต็มเร็วใช่มันแบบโฟกัสไม่ได้แบบอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้มันคือแบบโอเคมันคืออบกีตาร์ไปเลยแบบดูดความชื้นกีตาร์ไปเลยแล้วรักษาอุณหภูมิเลยอย่างเงี้ยแล้วสวยด้วยนะสวยครับคือจริงๆคนเก็บกีตาร์เยอะมันจะมีปัญหาตรงที่แบบว่าถ้าพร้อมจริงสายไม่ตายก็คือเก็บไว้ในกล่องแต่ว่าในกล่องก็จะมีคอนฟิกว่าถ้าเป็นกีตาร์ไนโตรก็อาจจะมีสีกล่องติดสมมติว่าสีกล่องชมพูกีตาร์สีขาวนี่ติดแน่ๆบ้านเรานี่เรียกว่าร้อนพี่แล้วสีมันก็จะแบบเขาเรียกเหนียวง่ายใช่มันเหนียวง่ายผมรู้สึกว่าการเก็บรักษาเนี่ยสำคัญเพราะแบบว่ามีกีตาร์ดีกีตาร์แพงแค่ไหนถ้าเก็บไม่ดีหรือว่าไม่ลงทุนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเสียของเรียกว่าไปลดมูลค่ามันเร็วใช่ผมรู้สึกว่าอย่างนี้มันได้เห็นได้โชว์ครับโอ้โหนี่ก็คือในตู้นี้กี่ตัวครับ12ครับตัวละ4ตัวโอเคครับมีตัวไหนบ้างฮะมีน
เอาตั้งแต่เรียงเลยนะ Silver Sky SE เป็นตัวที่ไว้ทัวร์ครับแต่ว่าเราสลับกันผมเอา Fender Custom Shop ไป สแตนบายไว้ สแตนบายเพราะว่าเดี๋ยว Big Mountain มันมีโชว์อะคูสติกก็เลยใช้เป็น Fender Custom Shop ครับแล้วก็ Silver Sky แต่เป็น Silver Sky Day Spec Limited พันตัวนี่ ที่จอห์นเมเยอร์เขาไปเล่นอยู่ใน กับ วง Draft Full Day ครับ Day อ่า Company รู้สึกว่าสเปคมันก็จะต่างกับ Silver Sky อื่นๆตรงที่แบบว่ามันมีนัดเป็นบรัสแล้วก็มันมีแบบซิงทรีแล้วก็เป็นฟิกบิดมันมีความพิเศษอะพี่ผมรู้สึกว่าแบบว่าซีรีส์นี้มันแบบมันกวนดีอะ ครับ แม่งฟิกบิดแต่ให้รูคันโยกมาแล้วเรโซแนนซ์ดีมากเป็นกีตาร์ที่แบบว่าแข็งป้องๆคือไม่นุ่มเลยแต่แข็งแต่ว่าได้ซาวด์อีกแบบนึงอันนี้ก็ควรมีสมมติถ้าจะมีซีเวอร์สกายทั้งตัวผมรู้สึกว่าอันนี้ครบเครื่องแล้วมี PM ด้วย เอาไปลุยได้ไหม เอาไว้อัดครับ เอาไว้อัด ใช่พวกนี้เอาไว้อัดเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบเปราะบางนิดนึงแต่เราใช้แบบบันทึกในอัลบั้มหรือว่าทำเดโมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะซื้อเก็บไว้แล้วก็บันทึกเสียงแล้วก็เอาไว้นี่นะครับ แล้วตัวถัดมา ตัวถัดมาเป็น Paul Signature นี่คือตัวดัง หุ้ยสวยอะหยิบมาดูได้ไหมครับ หยิบมาดูได้ไหม ตัวเท่าไหร่นะเนี่ย โอ้ผมไม่รู้ว่าแต่ตอนนั้นคือแบบ ตอนนั้นไปเอาเอฟเฟกต์แรกมาใช่นี่ก็เป็นตัวแรกผมกับ PRS ที่ได้แบบมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเป็นตัวที่อยู่ใน MV ด้วยไหมใช่ MV ภาพแรกผมกับ PRS ก็คือตัวนี้ใช่แล้วก็ตัวที่เป็น Signature SE อ่ะก็คือทำตามตัวนี้เฟรมก็จะเป็นลายนี้ใช่ผมไปรีเฟซมานี่คือสภาพแบบโยนแบบมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นรู้สึกว่าแบบว่างานคุณภาพเขาดีและทนอะไรเงี้ยเป็นที่ใช้งานจริงๆเรียกว่าลอยประสบการณ์ใช่ครับปลดประจำการแล้วเอ้าหรอเพราะว่าเก็บน้องไว้แล้วโหเขาโดนโยนมา2 ปีอ่ะใช่ผมรู้สึกว่านี่เป็นสตอรี่แล้วสำหรับผมรู้สึกว่าบูรณะให้เขาแบบเรียบร้อยแล้วพร้อมเล่นแล้วแบบว่าเก็บไว้อัดเพลงหรือว่าไว้แบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆโอกาสพิเศษอย่างเงี้ยถึงจะเอาออกมาตาก็อย่างนี้โอเคโอ้แต่มันก็มีสวิตช์ตัวนี้เป็นแบบตัดคอยครับตัดคอยอันนี้คือตัดคอยตัวนี้แล้วนี่คือตัดคอยข้างบนใช่มันก็ง่ายๆเลยแล้วเป็นฮาร์ดเทลก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องการเพี้ยนเลยใช่ครับนะครับตัวถัดมาน้องคนนี้ตัวล่าสุดที่เพิ่งได้มาจากญี่ปุ่นก็คือ2408 40 anniversary ปกติคือคอนฟิกเนี้ยเหมือนปิกอัพอย่างเงี้ยมันจะอยู่ใน408ซึ่งจะเป็นแค่22เฟตแต่นี้คือเป็น24เฟตมันก็จะมีได้24เฟตแล้วก็เป็นซิมิฮอลโลแล้วก็ตัดคอยได้เหมือนตัวนั้นเลยก็คือฟังก์ชันเดียวกันความเข้าใจง่ายกว่าแต่คอจะเป็น24คอจะบางกว่าจะแบนมันจะเป็นแบนกว่าใช่คาแรคเตอร์ก็จัดครับสีนี้ผมชอบสีนี้มากแบบว่าอยากได้สีนี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยไปญี่ปุ่นก็ได้โอกาสแบบจัดมาแต่โลโก้ก็จะเป็นเหมือน private stock อันนี้ก็ limited เหมือนกันอันนั้นก็ limited นะเมื่อกี้200ตัวนี้เฟรมสวยเหมือนกันนะเฟรมสวยครับเฟรมสวยคอก็รู้สึกว่าจะเป็นไม้เดียวกับที่ทำดากอนอ่ะมันจะเหมือนงูหน่อยๆมันจะแบบไม่ได้ดำแบบอีโบนี่แบบตัวนั้นแล้วคาแรคเตอร์เสียงเขาประมาณไหนครับเป็นซิมิฮอลโลที่ผมรู้สึกว่าเล่นได้กว้างความเข้าใจจริงๆคือถ้าคนจะคิดว่าซิมิฮอลโลก็จะบางอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปองๆหน่อยใช่แต่รู้สึกว่ามันมีความโกงอยู่ที่แบบว่าในแอร์ของเสียงอ่ะมันเสียงกลางมันจะเด่นพุ่งขึ้นมาแต่ว่าความอึบความหนาอะไรเงี้ยก็จะสู้พวกโซลิดไม่ได้ลดทอนลงไปใช่แล้วอันนี้มีแบบเอาไปใช้ลุยบ้างไหมครับเอาไปอัดเพลงบั้มล่าสุดมาคืออัลบั้ม4แล้วก็ออกงานประมาณงาน2งานแต่ว่าใช้อัดเพลงบ่อยในบั้ม4ที่กำลังจะถึงนี้ก็จะเป็นตัวนี้เยอะหน่อยอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าถ่ายงานบ่อยมากมันก็จะคือน่าจะเป็นคอสตอม22เฟตแล้วก็เป็น RC Package Limited เหมือนกันตัวนี้ RC V ใช่ครับคาแรคเตอร์ก็จะจิกเพราะปิกอัพมันเป็นคาแรคเตอร์อย่างนี้ก็จะร็อกหน่อยสะอาดเคลียร์เฟรมตัวนี้สวยตัวนี้ก็ selector เนี่ยเป็นแบบอันนี้เป็นด้วย5 ทางใช่5 ทางก็จะตัดคอยไม่ได้ก็จะแบบเหมือนมันสปิดคอยของมันในตัวอยู่แล้วใช่ครับใช่งานก็คือแบบไว้ใจได้อยู่แล้วผลิตแล้วตัวนี้มีแบบประสบการณ์อะไรบ้างไหมฮะตัวนี้ถ่ายโฆษณาบ่อยอะแต่อัดเสียงยังไม่ได้ใช้ตัวนี้เพราะรู้สึกว่าจุดประสงค์เพลงมันยังไม่ได้มีแบบซาวจิกกัดแบบคล้ายๆเจมส์ไทเลอร์หรือว่าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เอาน้องมาใช้บ่อยเท่าไหร่แต่น้องหล่อเลยตัวนี้สวยเลยเฟรมแบบเหมือนแบบเรียกว่าไอเสือนะใช่แล้วจะมีเสือมีอีกตัวนะคะถ้าเสือใช่อันนี้คือไทเกอร์เลยถ้าอีกตัวหนึ่งนี่คือมาร์คเทรมอนติมาร์คเทรมอนติเหรอใช่ครับพี่มาดูบอดี้มันหนากว่าตัวหนากว่าหลายๆตัวนะเนี่ยหนากว่าพี่แต่ว่ามันจะมีความเชฟ
ของมันอะมีการเว้าตรงนี้เว้าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปิกอัพมันก็เป็น2คาแรคเตอร์อ๋อใช่หนอบมันก็แปลกอันนี้ก็คือปิกอัพตัวนี้วอลลุ่มตัวนี้อันนี้คือปิกอัพวอลลุ่มตัวนี้เฮ้ยตัวนี้พี่จำได้ไหมวะขอฟังซาวได้ไหมอ่ะได้ครับรู้สึกว่าหน้าตาปิกอัพมันน่าลองฟังเสียงดูอ่ะก็ซาวตัวนี้เนี่ยคือมันมีความจะกิฟสันด้วยไหมใช่ครับผมว่ามันมีความกิฟสันแต่ว่าบางคาแรคเตอร์มันก็ไม่ได้กิฟสันมันมีความเป็นพอลิชอยู่ด้วยคออย่างเงี้ยคอกับความแบบจิกใส่ๆเงี้ยมันจะไม่ได้แบบทึบเหมือนกิฟสันเฟรนลี่ยูสมากกว่ากิฟสันประมาณนึงใช่ด้วยความเว้าด้วยความแบบได้ซาวที่ใหญ่จิกแล้วแอบเห็นมีคันโยกด้วยนะมีคันโยกด้วยใช่แต่ว่ามีความหนักประมาณนึงพอกับกิฟสันไหมหนักกว่าหนักกว่าอีกเหรอหนักกว่าตัวถัดไปกันครับนี่ก็คือกิฟสัน R9 โอ้โห Murphy Lab Heavy Lyric เรียกว่าเป็นเหมือนมาสเตอร์บิลในฝั่งของประมาณนั้นกิฟสันของกิฟสันใช่รู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องมีสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอจะทราบราคาไหมฮะ เอาไปว่าไว้ที่ตรงนั้นสูงจัดนะบอกเลยนะใช่ Murphy Lab ตอนแรกไม่ได้รู้จัก Murphy Lab มาเลยแบบเจอพี่ทอยกับพี่บอยเขาหลอนมาแบบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเล่นR9อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่จบก็จบประมาณนึงผมรู้สึกว่าอันนี้ก็ใช้อัดเสียงบ่อยเพราะสมมติว่าถ้าเป็นริทึมหนักๆตัวนี้กับมาร์คเทมติซ้ายขวาความหนักเท่ากันแต่คาแรคเตอร์ต่างกันมิติในการรับมันเป็นอีกแบบนึงเราอัดลายกีตาร์1ลายเนี่ยลายริทึมเราต้องอัด2ทีเหรออัด2ทีพี่ซ้ายขวาเล่นแบบเดียวกันใช่มันจะมีความแฟมมันจะมีความซาวต่างกันนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะแต่ต้องต่างมันเคยมีอยู่เพลงนึงที่เป็นแบบเจมส์เทเลอร์คอขาวกับเจมส์เทเลอร์คอดำแล้วคนละปิกอัพกันแต่เป็นเจมส์เทเลอร์เหมือนกันนั่นก็คือให้อาการแล้วเหรอใช่แค่นั้นก็ให้อาการแล้วใช่เพราะว่ามุดถ้าปิกอัพฝาครอบมันก็จะมีเสียงปิกที่อยู่แบบจิกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบปิกอัพอีกอันนึงที่ไม่มีฝาครอบก็อีกอาการนึงแต่เลเวลในการรับหรือว่า impact ในการออกไปอ่ะควรจะใกล้เคียงกันแล้วงี้พี่ถามนิดนึงว่าอย่างเงี้ยเวลาเรามีโจทย์มา1เพลงเงี้ยครับมีนต้องคัดกีตาร์เยอะไหมกว่าจะแบบไล่ซ้ายไล่ขวาอะไรเงี้ยประมาณนึงพี่คัดตู้คัดกีตาร์คัดแมทเทอเรียลในการแบบทำออกมาอย่างเงี้ยเราเล่นเพลงแบบเสียงคอยเราจะใช้นี้แบบมันก็ไม่ได้ยกเว้นแบบตั้งใจจริงๆว่าอยากได้ซาวด์ตุยๆอะไรเงี้ยนี่แสดงว่าไม่ใช่แบบว่าหยิบตัวไหนมาไม่ได้ขนาดลายเดียวกันอ่ะใช่ซ้ายกับขวาเรายังต้องเปลี่ยนตัวเลยใช่ต้องละเอียดมาหน่อยซึ่งตัวนี้มีอะไรสเปเชียลไหมฮะเกี่ยวกับมันสเปเชียลคือ Murphy Lab ตัวมันเองนะตัวมันเองเลยแล้วก็ใช้อัดเสียงบ่อยชอบครับรู้สึกว่ามันขังดีมันเป็น Dirty Lemon มั้งสีออกช้ำๆแบบเก่าๆแล้วมันทำลิริกได้แบบดีมากสำหรับผมแบบลิริกยันกล่องแบบมีรอยบุหรี่หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำหนักเบาเพราะว่าเขาควานข้างในหรอไม่ได้ควานข้างในพี่คือ Murphy Lab อ่ะเหมือนกับที่ได้ยินมาก็คือว่ายิ่งปีใหม่ยิ่งดีเพราะว่าเทคโนโลยีกับต้นแบบในการโคลนมันสูงขึ้นมันก็มีแบบตัวออริจินอลได้มากขึ้นแล้วก็ใช้การโคลนนิ่งได้ละเอียดขึ้นเทคโนโลยีก็คือปัจจุบันแล้วปัจจุบันใช่แต่ศิลปะเป็นของเก่าแบบพวกเนี้ยมันเลยทำน้ำหนักได้ดีทั้งที่เป็นแบบโซลิดถ้าพี่แม็กลองถือว่ามันก็ไม่ได้โอ้ยใช่ไหมคือภาพมันดูแบบพี่ก็เก่งมาแล้วพอรับจริงเบาว่ะ 3.8 โลมั้งโอ้สำหรับเลสพอลนี่ถือว่าเบามากแล้วตัวนี้ไปลุยมั้งไหมตัวนี้ไม่ค่อยได้ไปลุยครับเก็บด้วยแล้วก็อัดเสียงเพราะว่าเรายังต้องการคาแรคเตอร์ของแบบริทึมหรือว่าลีดแบบจิกๆเก่าๆอยู่โหไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ขอฟังเป็นบุญหูหน่อยได้ครับนาย
มันจะมีความใสๆอ่ะต่อให้จะเป็นปิกอัพบนอ่ะแล้วปิกอัพล่างก็ไม่ได้บาดมันไม่บวมเหมือนที่เราคุ้นชินอ่ะเลยพอสแตนดาร์ดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้บวมด้วยแบบR9นี่ถ้าจะต่างจากเลสพอปกติในปัจจุบันนี้หลายๆอย่างคือแบบค่อนข้างจะต่างเยอะคอก็พอดีอันนี้ก็คือลูกรักตัวหนึ่งลูกรักตัวหนึ่งไม่ยอมมาออกไปไหนเลยนะไม่ครับ อยู่นี่แล้วครับผ่านมาที่ตัวที่8อันนี้ก็มีก็จะเมื่อยนิดนึงนะพี่แม็กรบกวนหน่อยตัวนี้ก็น่าจะทุกคนก็น่าจะเห็นกันบ่อยนี่ก็เป็น Classic Antico T ก็คือลิลิกแล้วก็มันลิลิกเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าผมใช้มาตอนอัลบั้ม1ธรรมชาติเลยเนาะใช่ตอนนั้นโอ้โหตังค์ไม่ได้เยอะแต่ว่าตัวนี้คือแบบอยากได้มากรู้สึกว่าแบบว่าเข้ากับไททศดีเพราะว่าเหมือนไททศยังเป็นกรันที่แบบว่าใช้ดิสที่แบบไม่ได้เป็นแบบไฮเกนขนาดนั้นนะพี่เป็นฟัดเป็นแบบเพล็กซี่หน่อยๆอย่างเงี้ยโลไม่ได้เยอะขนาดนั้นคาแรคเตอร์กีตาร์มันจะเจ้าหน่อยอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันเลยได้เพราะเทเลจริงๆอ่ะในความเข้าใจคือคนจะคิดว่ามันไม่แรงหรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันแรงมากด้วยความเป็นแบบโซลิดด้วยแล้วก็มีเป็นซิงเกิลคัทด้วยจริงๆอ่ะแล้วมันแบบไม้มันเยอะกว่าก็ปิกอัพแรงด้วยซึ่งตัวนี้ก็อยู่กับมีนมานานมากครับก็คือเป็นประวัติศาสตร์ประมาณนึงตอนบั้ม1ใช่ตัวนี้พอบั้ม2ก็เปลี่ยนไอ้ที่มีนบอกว่ามันแรงประมาณนึงพี่ฟังได้ไหมโคตรชอบแต่มันก็บูได้นะมันบูได้แต่ว่ามันมีความเป็นซิงเกิลคอยแต่ก็ไม่ได้ซิงเกิลคอยขนาดนั้นเมื่อกี้พอแบบลดวอลลุ่มมาโหซาวมันทะแวงเลยใช่ไหมพอผมแบบผมเล่นแบบแค่อย่างกับเปลี่ยนพรีเซตใช่นี่คาแรคเตอร์มันก็ประมาณนี้กว้างความทรงจำมีกับเซอร์ตัวเนี้ยมีอะไรไงบ้างตอนนั้นอัลบั้ม1มันก็ไม่ได้มีตังค์อะไรเยอะแต่ว่าตัวนี้แบบผมไปได้มือ2มาขับรถไปเอาจ่ายแล้วนะเอากลับมาไม่ได้เพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องโทรหารุ่นน้องอีกคนนึงเขามีรถยนต์เพราะเขาไม่ได้แถมกระเป๋าแบกยังไงล่ะครับก็ฝากรุ่นน้องไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จำได้ตอนนั้นยังเล่นกลางคืนอยู่เลยยังแบบไอ้แม่งมีตังค์พอดีเลยว่ะแบบขายตัวเก่าได้มีตังค์พอดีก็ไปเอามาแล้วก็ทัวร์บั้ม1แบบนานมากนะผมรู้สึกว่านานช่วงนั้นเป็นช่วงที่นานมากสมัยอินดี้อ่ะทนไม่ต้องซีเรียสอะไรรู้สึกว่าเป็นกีตาร์ลีลีอยู่แล้วไม่ต้องถนอมหรือว่าอะไรเงี้ยนี่แสดงว่าเป็นตัวแบบกีตาร์ที่เติบโตคู่กับเราด้วยตัวหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอัลบั้ม1มันไม่ค่อยจุกจิกพี่สายขาดก็ยังเล่นได้ไม่ได้เพี้ยนเพราะฟิกบิดแล้วก็ลูกบิดล็อกสายดึงปื๊ดเดียวล็อกแล้วก็จูนได้เลยอันนี้ก็เคยไม่อยู่อ่ะจุกมันอ่ะปัดปุ๊บเลือดซิปเลยตอนที่มันเป็นเหล็กแล้วตอนนี้เป็นแล็กซีนครับเป็นแล็กซีนโดยน้องเอกยังขังอยู่เลยอ่ะนี่อันนี้ก็โดนกระแทกก็เป็นแล็กซีนที่ผมกระแทกกับพี่จ่ายแล้วก็แบบว่าเอกมันน้องเทคนิคเชียนเขามาแปะให้อย่างเงี้ยเครียดไหมตอนมันกระแทกหรือว่าอะไรมันผุไม่นะไม่ผมรู้สึกว่าแบบว่ามันไอ้นี่อยู่แล้วมันเป็นกีตาร์ใช้งานอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราจำรอยได้แล้วเรารู้สึกว่าเชี่ยผมยังจำได้เลยว่าแบบว่าเฮียใครแม่งเป็นคนเอาแล็กซีมานี้ให้ใครแบบร้อยนู่นร้อยนี่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจำเป็นคราบความทรงจำใช่ประวัติดีครับตัวนี้ประวัติดีครับโอเคไม่ขายนะครับไม่ขายนะครับนี่ก็เป็นชาแบตลินส์เหรอผมไม่รู้จำไม่ได้ก็คือตัวนี้ก็อยู่ในอัลบั้ม3เนาะไว้แบบว่าอยู่ในเล่นสดเยอะเป็นลิลิกเหมือนกัน
เห็นช่วงหนึ่งมีนก็จะเอาออกมาเล่นบ่อย ใช่เอาออกมาเล่นเยอะมากประมาณก็เป็นปีเหมือนกันนะ เพราะช่วงปลายบั้มสองแล้วคือตอนนั้นอะวอนคันโยกมากเลยอะวอนแบบอยากได้อะไรที่มันแบบแม่งฟอยล์โรดอะพี่แต่คือแบบว่า ซิงได้อะ คือฟอยล์โรดมันสร้างอุปสรรคกับเราหรอด้วยผมรู้สึกว่ามันยุ่งยากเป็นเรื่องเปลี่ยนสายหรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันค่อนข้างชัวร์นะแต่ผมรู้สึกว่าโฮเวกาเทมมามันแบบมันก็เป็นอีกฟิลนึงแล้วแบบมันมีความเป็นเฟนเดอร์คอตตอมช็อปอะคืองานมันเป็นคอตตอมช็อปแล้วผมรู้สึกว่าด้วยดีไซน์ด้วยสีอะไรด้วยแบบแม่งโหมันแบบคาแรคเตอร์จังวะอะไรเงี้ยตัวเนี้ยจริงๆก็ต้องบอกนะว่าเป็นแบรนด์ที่น้องๆทางบ้านเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักดีอันนี้เราไปรู้จักได้ยังไงนะร้าน private room นะครับผมรู้จักแล้วก็เหมือนเขาก็แบบแนะนำมาว่าแบบให้มาลองไหมหรือว่าอะไรเงี้ยพอลองปุ๊บก็ชอบแล้วก็มันคือจริงๆอ่ะมันเป็นจุดประสงค์มาแทนเจมส์ไทเลอร์เพราะอยู่ในคลาสเดียวกันแบบว่ากีตาร์ซูเปอร์สเตทที่แบบเอาออกงานนานๆครั้งหรือว่าอัดเสียงได้ใช่ผมยังชอบทำซิงๆอยู่มันออลาวดีใช่แบบตัวเดียวสามารถจบได้เลยใช่แล้วคาแรคเตอร์เสียงตัวนี้ค่อนข้างเอ็นไปทางไหนดุร้ายโอ้ดุร้ายดุร้ายด้วยเดี๋ยวเทสให้ดูไหนๆก็เวกาเทมแล้วใช่ไหมไหนก็เวกาเทมแล้วฮะแต่มันก็จะมีข้อเสียถึงถ้าสายขาดก็จะไปหมดเลยฮะอารมณ์แบบฟอยล์โรดใช่ครับแต่ว่าผมว่านิ่มกว่านะเพราะฟอยล์โรดถ้าใครเคยเล่นอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันมีความแบบแข็งใช่แต่ไม่รู้อยู่ที่เซตอัพหรือเปล่าหรืออยู่ที่บางรุ่นหรือเปล่าผมไม่เคยลองไอเบเน็ตหลายๆตัวที่แบบว่าอาจจะพัฒนาไปแล้วอะโหโยกเขาเรียกว่าโยกได้เยอะและโยกได้เร็วใช่โยกได้เยอะแล้วก็ปิกอัพมันด้วยผมรู้สึกว่าจริงอ่ะผมเป็นคนชอบปิกอัพแบรนด์ของลอร่าซึ่งเขาจะทำพวกแบบกีตาร์แบบบูติกโลเกนหน่อยๆแต่นี่เป็นลอร่าที่แบบในสเปคที่แบบว่าก้าวร้าวหน่อยๆอะไรเงี้ยมันจะมีคาแรคเตอร์แบบเนื้ออยู่แล้วก็ไม่โมเดิร์นมากผมไม่ค่อยชอบกีตาร์โมเดิร์นมากจ๋าๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าสังเกตดูซาวไม่ได้โมเดิร์นเพราะว่าฟังดูก็ไม่ได้แข็งนะแต่ว่า aggressive อยู่ aggressive ใช่พี่ก็ประมาณนี้นะชาแบบตัวถัดมาก็คือเจมส์ไทเลอร์ Burning Water อันนี้ก็อัลบั้มจริงซื้อมาตอนอัลบั้ม1ปลายหลังจากเซอร์ใช่ก่อนโควิดนิดนึงก็จริงๆชอบเจมส์ไทเลอร์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์เขามีเจมส์ไทเลอร์ของพี่ป๊อปเดอะซันโอ้ใช่แล้วแบบว่าผมก็เคยเล่นกีตาร์แล้วก็แบบหัวน่าเกลียดมากเลยแต่พอลองแล้วแบบว่ามันดีมากเลยอะไรเงี้ยรู้ราคาตอนนั้นก็แบบชีวิตนี้ไม่มีทางได้ซื้อหรอกอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าช่วงนี้มันก็ราคามันอัพกว่ามันอัพไปแบบซื้อยากแล้วอะสำหรับผมอะพอลีดเจมส์ไทเลอร์หรือว่าอะไรเงี้ยอัพแบบอันนี้ล็อตนี้ซื้อตอนอัพไปแล้วหรือก่อนอัพก่อนอัพก่อนอัพราคาแบบยังดีอยู่แต่ก็จุกนะไม่จุกเดี๋ยวถ้าผมบอกหลังไม่จุกความพิเศษของตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับก็เป็นกีตาร์ไฮเอ็นซูเปอร์สแตทตัวแรกที่ลุยได้ทุกแนวจะใช้ออกงานใหญ่แล้วก็ใช้อัดเพลงโคโยตี้อย่างเงี้ยผมบอกเป็นทิปก็คือโคโยตี้จะเป็นดับซ้ายจะเป็นตัวนี้ขวาจะเป็นเซอร์นีออนดิฟในห้องการดีสังเกตว่าริทึมมันจะสว่างหน่อยเซอร์นี่ของพี่ออฟใช่โอเคใช่เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าแบบว่าเรายังอยากได้แบบทำแบบติดโมเดิร์นหรือว่าไม่ใช่โมเดิร์นหรอกแต่ติดแบบใสๆหน่อยใช่ผมก็เลยแบบใช้ดับซ้ายขวาริทึมเพลงมันเลยมีความแบบปิ๊งหน่อยนะปิ๊งหน่อยใช่ถ้าแบบว่าแบบนักเลงเก่าอย่างนี้มันจะเป็นเลสพอเหมือนเพลงมันจะต้องขุนมัวด้วยเนาะใช่อัดบั้ม2ตัวนี้ใช้เยอะมากก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่สวยตัวหนึ่งด้วยเนาะสวยตัวหนึ่งด้วยแล้วก็ประวัติศาสตร์ด้วยตัวหนึ่งอันนี้ใช้ยาวแค่ไหนครับส่วนใหญ่อยู่ในห้องอัดพี่แต่ว่าถ้าเล่นสดก็จะมีบางงานเฟสติวัลอะไรเงี้ยผมเอาไปเองก็ใช้มาแรกๆอยู่นะตอนนั้นตอนที่แบบเขาไม่ฮิตเยอะก็มีภาพจำมีนก็จะเป็นเจมส์ไทเลอร์อยู่ยุคนึงตอนนี้ก็ปลดประจำการแล้วก็ให้น้องได้พักผ่อนนอนในตู้ต่อครับ โอเคเรียกว่าไฟฟ้าตัวสุดท้ายที่เราจะเอามาคุยกันแล้วกันเนาะวันนี้น่าจะคุยกันไม่ครบ23-24ตัวมันจะอยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะไม่มีแรงกันนะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรครับ4วันภาพจำในอดีตที่ไม่มีกำลังซื้อตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็แบบเก็บได้วันนั้นก็ไปเหมือนไลฟ์ปิดกระป๋อมก็แลกกันผมเล่นไวซีพี่ยอดก็เล่นจำได้ใช่ผมก็ขอลายเซ็น
นี่ใช่ไหมฮะนี่ครับโอ้ลายเซ็นพี่ยอดเองมันก็เป็นภาพจำอ่ะคือเขาเป็นกีตาร์หลายยุคหมายถึงว่าหลายยุคหลายบั้มเขาเป็นกีตาร์เยอะเหมือนกันแล้วแบบแล้วเป็นคนที่ถืออะไรก็ขึ้นมากขึ้นและจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราถึงซื้อตัวนี้เก็บไว้ผมรู้สึกว่าผมชอบตอนนั้นอ่ะเหมือนกับผมไปเจอที่เขาซ้อมคอนเสิร์ตเซฟไมล์ไลน์มั้งที่ห่วงแล้วน้องปักแล้วคอหักอ่ะผมรู้สึกว่าเชี่ยเท่งวะแล้วผมชอบสีขาวด้วยแล้วเป็นสเตปเน็กด้วยแล้วก็มันง่ายอะพี่งานสมัยก่อนพี่ดูดิอาบาโลนเนาะสวยมากสวยมากอีกตัวนึงที่ชอบก็คือพาโมสสีเขียวใช่ตอนนั้นก็ยังหาไม่ได้ตอนนี้หาอยู่ไหมหาอยู่ อย่าบอกนะมีใช่ไหมก็มีแหละที่มีนะแล้วก็ผมก็ชอบประมาณ2ตัวนี้แล้วตัวนี้เอาไปลุยบ้างไหมไม่ค่อยครับแต่ว่าจะใช้อัดเพลงที่ดรอปแปลกดรอป C ดรอป B อะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีความคอยาวกว่าตัวอื่นคือในผลงานของไททศก็มีเสียงตัวนี้ด้วยน่าจะเป็นแค่เดโมพี่แต่ว่าอัดเพลงกับผมไม่ค่อยผมไปคิดงานประมาณว่าเป็นตัวกำเนิดไอเดียประมาณนั้นใช่เหมือนผมแจมที่ห้องอะไรเงี้ยเป็นลิฟต์พอคิดมาได้แล้วเสร็จปุ๊บก็โอเคไปอัดเรียกว่าเป็นตัวรีเริ่มแล้วกันใช่สร้างงานแต่สวยดีนะสวยนะผมรู้สึกว่าแบบมัน10 กว่าปีแล้วมั้งมันยังสวยเลยตัดคอยได้ด้วยแล้วแบบงานสมัยก่อนอ่ะตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่พี่ไหมจำได้ไหมแถว3ไหม30,000 กว่า30,000วันนี้นะพี่ก็เป็น1ตัวที่พี่อยากได้เหมือนกันมันมีสีดำกับสีขาวเนาะใช่พี่ว่าน้องๆหลายคนก็คงจะอาจจะไม่คุ้นกับซาวตัวนี้สักหน่อยนึงตัวนี้ภาพจำพี่อ่ะคือประมาณว่าสายอีโมยุคแบบ2000นิดหน่อยแต่ผมชอบดีไซน์ของหัวแช็กเตอร์นะผมรู้สึกว่าแบบว่าโคตรเท่อะหัวมันใช่ถูกต้องเลยต้องเอาลิฟต์นี้ขึ้นมาใช่ชอบมากผมรู้สึกว่าแบบผมเป็นคนแบบฝังใจกับตอนเด็กเยอะมากผมรู้สึกว่าผมชอบอะไรแล้วผมชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ได้เก่าไปสำหรับความชอบตัวเองอย่างเงี้ยแม้แบบปัจจุบันจะมีหลายโมเดลหรือว่าอะไรอย่างงี้มาอะไรเงี้ยต้องบอกนะว่ามันอาจจะไม่ใช่รุ่นที่ใช่ไม่ใช่รุ่นสูงอะไรมากเมื่อเทียบกับตรงนี้นะใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่าก็เห็นได้เลยนะว่ามีนแบบอยากได้ตัวนี้จริงๆเก็บไว้ชีวิตนึงอ่ะแบบนี่กูจะมีปัญญาซื้อไหมวะ10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบบว่ามันก็ไม่ได้สายเกินใน1ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มารู้สึกว่าคอมพลีทจิตใจประมาณนึงแล้วพี่สังเกตเห็นว่ามีอะไรวางหลังกีตาร์ด้วยเนี่ยครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ก้อนพี่จริงๆผมเพิ่งจัดเอฟเฟกต์ก้อนเป็นบอร์ดไปนั่นก็2 นิดเหมือนกันเคยจัดเป็นบอร์ดใหญ่แต่ว่าอันนี้เป็นบอร์ดไม่ใหญ่มากเป็นโมโนออนเล็กสุดอะพี่แต่ว่าแบบว่าเอาแบบออริจินอลเลยนะแบบว่าแต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยเก็บตัวออริแบบ Red Ori TS10 ออริอะไรพวกเนี้ยหรือว่า DC1 DC2 พวกนี้ก็เยอะส่วนในตู้ก็จะเป็นแบบไว้อัดเดี่ยวๆหรือว่าซื้อไว้สแปร์เก็บไว้นี่ก็มีอะไรบ้างฮะ JZ Andy Timmon ซึ่งซื้อตอนที่ Andy Timmon มาแล้วไม่รู้จะให้เขาเซ็นอะไรใช่ผมรู้สึกว่าแบบผมชอบ Andy Timmon ด้วยอะไรเงี้ยผมก็ซื้อไว้แล้วก็นี่เป็น TS808 ของกล้อง H3F ที่เขาใช้ในตอนอัลบั้มแรกผมก็แบบขอซื้อมาแล้วก็มีเซ็นเขาด้วยแล้วก็นี่ก็ ODR 1X ก็จะเป็นโอเวอร์ไดที่แบบว่าเหมือนไว้คิดลิฟต์ไอเดียหรือว่าอะไรเงี้ยคาแรคเตอร์มันก็ไม่เหมือน808เนาะมันมีความสว่างแล้วแบบมันง่ายอ่ะใช้ง่ายมันมีเขาเรียก direction ของมันใช่มันมี direction ของมันใช่อันนี้ก็เป็นก้อนใหม่ส่วนนี้ก็บูเบเกอร์ครับตำนานออริจินัลของจอห์นเมเยอร์แต่ข้างๆก็ตำนานเหมือนกันแล้วก็นี่ก็คลอนเซนทอร์ครับก็เป็นซีเบอร์ไม่มีม้าแต่ก่อนนะตัวนี้น่าจะเอาเรื่อง ครับเอาเรื่อง ก็รู้สึกว่าแบบส่วนของเอฟเฟกต์ก้อนก็แบบขอมีสักอันนะแล้วไอ้ตัวหน้าเงินหน้าทองนี่มันต่างกันไหมฮะจริงๆอ่ะเรื่องเสียงเรื่องล็อตอ่ะผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นแต่ว่าด้วยมูลค่าจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเท่าที่เข้าใจเองนะผมไม่แน่ใจว่าเหมือนตัวที่เป็นสีทองแล้วมีม้าจะแพงแต่ละล็อตก็จะทำมาไม่เหมือนกันแบบตัวนี้เงินมีม้าหางสั้นเงินมีม้าหางยาวอะไรเงี้ยมันก็จะหลายอย่างแบบงงไม่หมดเลยแล้วแต่คนว่าแต่เบสิกมันก็คือแพงอ่ะแต่เนี้ยผมชอบนี้เพราะว่าหน้าตาที่จอห์นเมเยอร์ใช้มันคือเงินไม่มีม้าตัวเงินใช่ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็นั้นก็เบอร์ริงเจอร์ที่โดนฟ้องใช่คู่กรณีอยู่ด้วยกันเลยคือไว้ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยตอนนี้เหมือนเขาไม่ให้ขายเลยไหมเขายุติไปแล้วโอ้ยนี่ทัน
ทัน เรียกว่า ตอนแรก ทัน ราคาสูงปิดเลยตอนนี้คือแบบ 4,000 คนก็ไม่นี้แล้วมั้งรู้สึกเหมือนเขาแบบเหมือนเมืองนอกเขาอิกนอร์ คนก็แบบว่าคนที่ไปซื้อตอนมันแพงเป็นหมื่นมีถึงหมื่นเลยนะตอนนั้นนะก็แบบติดดอยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันกวนตีนดีแบบเรามีคอนจริงกับคอนนี้ แล้วก็ Digitech Drop ก็คืออันนี้ง่ายหน่อยตรงที่สมมติผมเล่นเพลงที่มันดรอปดีอย่างเงี้ยผมก็ไปไว้ในบอร์ดที่เล่นประจำ บอร์ดจริง ใช่ครับไปพ่วงอันนี้มันก็จะดรอปได้เลยไม่ต้องตั้งสาย ครับ อันนี้ก็เป็นสีดำแบ็คลิมิเต็ดด้วยเนาะ ตัวนี้เป็นลิมิเต็ด แล้วก็ 1981 หมูเด้ง หมูเด้งโอ้โห อันนี้คือ 1981 นะครับ น่า ที่ รัก เป็น Red White Face รู้สึกว่าจะเป็น White Face นะ แล้วทำไมมีหมูเด้งอยู่นั้น มันลิมิเต็ดไงใช่ไหมหมูเด้งแบบ อ่า อันนี้มาก แต่เมืองนอกเป็นคนทำนะไม่ใช่ของคนไทย อ๋อตอนแรกพี่นึกว่าเรา ของคนไทยหรือ จ้างสกรีน ไม่มันเป็นลิมิเต็ดก็ CE2 Original ครับรอด 8,600 Silver Skull โอ้ นี่คือแบบตัว Original ก็หมุดเงินอะที่เขาพูดกันว่าบอสหมุดเงิน ใช่ แล้วก็คอมนี่ก็ Maxton ผมจำไม่ได้แต่มันเป็นออลลี่เหมือนกัน 1980 กว่า บางคนอาจจะไม่ทราบ ใช่ นะว่า ไม่ทราบ เป็นต้นกำเนิดของ TS TS ถูกต้องครับ ข้อดีมันก็คือเหมือนวงจรหรือคาปาซิเตอร์อ่ะมันจะเหมือนตัว Maxton ไอ้9อ่ะไอ้ SD9 ปะผมจำรหัสไม่ได้แต่ยุคออริจินอลแต่นี้คือเป็นคอมเพรสเซอร์คือเปิดสามารถแบบเปิดเสียบผ่านแล้วเราได้บัฟเฟอร์อย่างนั้น ใช่ โอ้โหนอกจากสะสมกีตาร์เทพๆแล้วนะยังมีแบบก้อนเทพๆด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเนี่ยที่ถามนิดนึงว่าถ้าเกิดในวันพรุ่งนี้เราเลือกเหลือได้แค่ตัวหนึ่งเราจะเก็บตัวไหนไว้ แบบอยู่มีภัยพิบัติต้องหยิบกีตาร์ไปหนึ่งตัวหยิบ ตอบ ตัวไหน ยาก ไป มากผมต้องเรียน2 ตัวมากเลยนะ คือเซอร์ตัวนี้กับ PRS ตัวนั้นตัวแดง โอ้ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบว่าเช็คพอยต์ในชีวิตผมอะ turning point ในชีวิตผมมาก คือมันก็ดีทั้งหมดนะเนาะ ดีทั้งหมดพี่แต่เรื่องราคาไม่ใช่ละแต่เป็นเรื่องคุณค่าของจิตใจละต่อให้แบบอิงราคาตลาดว่าตัวนี้แบบ 70,000 แสนอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าแบบถ้าไม่ใช่ตัวของผมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ พี่ว่าเราก็คุยกันมาน่าจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วแหละพี่ถามนิดนึงว่าคำว่าตัวจบเนี่ยมีอยู่จริงไหมสำหรับนักสะสม ไม่มีอยู่จริงผมพูดเลย แต่ผมรู้สึกว่ามีวาระของมันคือสมมติว่าอย่างผมก็คือแบบดูว่าช่วงนี้มันกำลังจะทำอัลบั้มเราซนอยากได้ยินซาวยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเก็บไม่เกิน 2-3 ตัวต่ออัลบั้มอย่างเงี้ยใช่ก็เรคคอร์ดไปด้วยแล้วมันก็มีสตอรี่มันเนาะสมมติว่าไปอีก20 ปีหรือว่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคนมันจะแบบกีตาร์ตัวไหนวะที่แบบอัดตัวนี้อะไรเงี้ยมันจะมีมูลค่าในของมันอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นสีสันของผลงานเราด้วย ใช่เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมีสตอรี่อะแบบของในห้องนี้ทั้งหมดอะถ้าพี่แบงค์สังเกตดูผมรู้สึกว่าผมชอบสะสมแบบสตอรี่อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นห้องที่รวบรวมเรื่องราวของมีนไว้ ใช่ เนาะ ครับ แล้วก็เท่าที่พี่ดูนะก็คือว่ากีตาร์แต่ละตัวเนี่ยมีนก็ไม่ได้แบบซื้อแบบทรงเดชด้วยนะ ไม่ เหมือนเรามีเป้าหมายของเรา บางตัวโอเค อาจจะไม่ใช่เรื่องของการอัดแต่ว่าเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจ ใช่ครับ แล้วก็ บางตัวก็ลิมิเต็ดน้อยอะไรเงี้ยจะชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ นะครับถือว่าเป็นคนที่สะสมกีตาร์แบบมีเหตุผลคนนึง แต่เราจะไม่ซื้อสุ่ม ซึ่งวันนี้ก็พี่ค่อนข้างเต็มอิ่มแล้วนะ แบบได้ซาวด์กีตาร์ที่เราก็ไม่เคยได้ยินกับหูแบบนี้แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะแอมจริงด้วยมั้งไม่ใช่ เนาะแล้วก็ได้มาเที่ยวบ้านมีนะได้เจอวิธีการเก็บกีตาร์ต่างๆของเขายังไงเนาะวันนี้คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้รับชมเนาะกันเต็มอิ่มแล้วว่ามีนไทโทษคนนี้นะเก็บกีตาร์ตัวไหนบ้างและมีสตอรี่ยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมีนมากนะโอเคมีผลงานอะไรจะฝากไว้ไหมปลายปีหรือต้นปีผมไม่รู้ว่าโปรเจกต์ที่เราทำมันจะลันช์ออกมาหรือยัง ก็คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้ามีโปรเจกต์กับ CT Music ใช่ก็รู้สึกว่าเป็นสินค้าที่ผมแบบเป็นประโยชน์ต่อผมมากอะไรเงี้ยใช่แล้วผมก็ร่วมออกแบบในคาแรคเตอร์ของผมอันนี้ก็1แล้วก็ของวงตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงว่าไงคนเก่งใช่ไปแล้วก็ช่วงปีหน้าจะเป็นการปล่อยเพลงรัวๆเลยช่วงนี้ผมก็ทำอัลบั้มกันอยู่อยากให้รอติดตามเพราะรู้สึกว่าเข้มข้นมากอัลบั้มนี้ผมรู้สึกว่าแบบทำงานกันหนักด้วยแล้วก็เหมือนกับในเรนจ์ของอายุอะพี่ผมรู้สึกว่าไอเนี้ยซนได้สุดแหละคือพีคสุดของความดุแหละพอไปจากนี้มันก็จะกลายเป็นแบบผู้ใหญ่ที่แบบว่าค่อยๆพูดค่อยๆจากันแหละคือนี้น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของความที่แบบว่าเกรี้ยวกราดพวกนี้ดีกว่าฝากอัลบั้มใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าออกตอนไหนก็ไม่รู้นะซึ่งคิดว่าเดี๋ยวถ้าเทปนี้ออนกันเร็วๆก็ฝากผลงานไว้แล้วกันเนาะได้ครับนะครับโอเคซึ่งวันนี้สนุกมากนะครับก็ต้องขอบคุณมีนไทโทษมากนะครับขอบคุณแม่มากครับได้ครับ